เป็นเหมือนผมไหมครับใช้หัวแรงเชื่อมแบตลิเธียมไม่ติดคลิปนี้ HJ จะมาสร้างเครื่องเชื่อมจุดแบบง่ายๆด้วยซูเปอร์คาปาซิเตอร์500 ฟาราด 2.7 โวลต์ชาร์จด้วยสาย USB คีย์บอร์ดเก่าปรับไฟให้เหมาะสมกับคาปาซิเตอร์ด้วย DC to DC Step Down 3 แอมป์ LM 2596 ที่ 2.6 โวลต์ชะลอการไหลของกระแสไฟฟ้าด้วยตัวต้านทาน 5 วัตต์ 2 โอห์มผลปรากฏว่าเสียบเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะเต็มน่าจะเป็นที่สายเล็กเกินไปนะครับจะใช้แบตเตอรี่จัมเอาก็ไม่เท่นะครับจึงเพิ่มแบตลิเธียม 2,000 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์ชาร์จด้วยโมดูล Micro USB 5 โวลต์ 1 แอมป์ TP4056 ต่อพ่วงกับสวิตช์สไลด์เพื่อเลือกชาร์จแบตลิเธียมอย่างเดียวหรือชาร์จคาปาซิเตอร์ด้วยในการชาร์จคาปาซิเตอร์ใช้เวลาประมาณ30 วินาทีแต่ถ้ากดปุ่มจ่ายไฟจากแบตลิเธียมจะใช้เวลา 3-5 วินาทีกดจนหลอด LED สว่างแปลว่าใช้งานได้แล้วนะครับเริ่มงานแรกด้วยการเชื่อมแบตลิเธียม9 ก้อน 12.6 โวลต์ 2.6 แอมป์ที่จะใช้เป็นชิ้นส่วนในคลิปต่อไปคำแนะนำในการใช้งานกดให้เร็วกดให้ไวถ้ากดนานก็จะทะลุอย่างเงี้ยแต่เอากาวร้อนหยอดไปก่อนชั่วคราวนะครับแต่น่าจะใช้ชั่วโคตรถ้ากดไม่แน่นก็จะได้แผลประมาณนี้คือว่ามันจะละลายแผ่นนิกเกิลก่อนจะแนบกับผิวแบตลิเธียมนะครับสรุปแล้วก็พอใช้ได้ดีกว่าใช้หัวแรงแบบธรรมดานะครับที่เชื่อมไม่ค่อยจะติดฝึกเอานะครับเดี๋ยวเลเวลอัพก็ถนัดไปเองขอบคุณครับที่รับชม HJ สารพัดสร้าง